ลายปี 2557 หลังจากใช้ชีวิตในร่างกายที่พิการมานานกว่า 35 ปี แพทย์ได้ตรวจพบก้อนมะเร็งในตับของอาจารย์กำพล ทองบุญนุ่ม พร้อมกับคาดการณ์ไว้ว่าท่านอาจมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 3 เดือน อาจจะนานหรือสั้นกว่านั้น ไม่มีใครสามารถบอกเวลาที่แน่นอนได้ในขณะที่คนทั่วไปต่างใช้ชีวิตพุ่งทะยานไปข้างหน้าพร้อมกับเป้าหมายมากมายในชีวิตแต่อาจารย์กำพลกำลังใช้ชีวิตแบบนับถอยหลังกับเป้าหมายเพียงอย่างเดียวนั่นคือการเตรียมตัวเผชิญความตายด้วยความรู้สึกตัวในขณะที่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายจำนวนไม่น้อยกำลังวิตกกังวลกับความตายที่กำลังมาเยือนแต่อาจารย์กำพลยังคงให้เวลากับการเจริญสติเช่นเดิมด้วยท่านเชื่อมั่นว่านี่คือเครื่องมือสำคัญที่จะนำพาชีวิตนี้ให้เดินทางไปสู่ความตายที่งดงามปี 2519 หลังจบการศึกษาด้านพละศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์กำพล ทองบุญนุ่มบัณฑิตหนุ่มจากจังหวัดนครสวรรค์ได้เดินทางไปทำหน้าที่ครูพละศึกษาที่วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดอ่างทองชีวิตในวัยหนุ่มของเขาแทบไม่ต่างจากคนทั่วไปที่มีเป้าหมายอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอยากมีชีวิตที่มั่นคงอยากดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดผมยังมีสติดีอยู่เห็นน้ำแตกกระจายอยู่ตรงหน้าแล้วผมก็ไปนอนอยู่ที่ก้นสระมันควบคุมแต่โชคชะตาก็ไม่เป็นดังนั้นวันที่ 3 เมษายน 2522 อาจารย์กำพลในวัย 24 ปีประสบอุบัติเหตุขณะกำลังสอนว่ายน้ำทำให้ศีรษะกระแทกพื้นที่ก้นสระแม้จะรักษาด้วยวิธีใดก็ไม่สามารถกลับมามีร่างกายที่ปกติได้ช่วยด้วยอาจารย์จมน้ำในตอนนั้นท่านคิดเพียงว่านี่คือฝันร้ายตื่นจากฝันก็จะกลับมามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดังเดิมพอร่างกายพิการพอรู้ว่าต้องพิการตลอดชีวิตเนี่ยเป้าหมายต่างๆอนาคตต่างๆมันมืดเลยหมดหวังไปเลยนะหมดหวังในชีวิตนะไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้เลยนะว่าเราอยู่บนโลกนี้ไม่ได้แล้วไม่ทันเขาแน่คือมองแต่ตัวเองอ่ะเราไม่เคยมองสิ่งรอบข้างว่าใครเป็นอย่างไรคิดว่าเราเองเนี่ยเป็นทุกข์อยู่คนเดียวในโลกคนอย่างเรานี่มีเราเท่านั้นที่เป็นอย่างนี้ในโลกนี้คือเราไม่ได้มองคนอื่นไม่ได้มองกว้างไกลอยู่แต่ตัวเองหมกมุ่นอยู่แต่อาการของตัวเองความทุกข์ที่บีบคั้นทั้งทางกายและใจยากนักที่ใครจะเข้าใจแสงสว่างเพียงอย่างเดียวที่เป็นความหวังให้กับท่านในตอนนั้นคือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจากนั้นท่านจึงเริ่มศึกษาธรรมะอย่างจริงจัง16 ปีของการศึกษาธรรมะผ่านการอ่านและการฟังอย่างมากมายกลับทำให้ท่านพบว่าเพียงเท่านี้ยังไม่สามารถช่วยให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงสิ่งเดียวที่ยังไม่ได้ทำคือการลงมือปฏิบัติแต่ปัญหาสำคัญก็คือร่างกายที่เดินไม่ได้และต้องอยู่ในอิริยาบถนอนอย่างเดียวจะปฏิบัติธรรมเช่นคนอื่นได้อย่างไรท้ายที่สุดท่านได้รับคำแนะนำจากกัลยาณมิตรให้เขียนจดหมายไปขอคำแนะนำจากหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนแห่งวัดป่าสุขโต
ผู้เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเทียน จิตตสุโภ ปรมาจารย์แห่งการเจริญสติแบบเคลื่อนไหว พอดีหลวงพ่อก็ได้รับจดหมายจากทางกำพลนี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนพิการไม่มีอริบทอื่นมีแต่อริบทนอน จะฝึกหัดสติจะได้ไหมหลวงพ่อก็ว่าได้ถ้าหายใจอยู่ก็แสดงว่าปฏิบัติทำได้เราก็ตอบจดหมายไปก็แนะนำวิธีให้เขา ถ้าไม่มีอะไรอื่นก็ให้หายใจเข้าหายใจออกให้รู้สึกตัว ให้รู้นะอย่าไปอยู่นะอย่าไปอยู่กับลมหายใจให้รู้สึกถ้าพอพลิกมือได้ก็พลิกมืออย่างนี้ได้ก็แนะนำเขาไป หลังจากจดหมายฉบับแรกส่งไปได้12 วันหลวงพ่อคำเขียนตอบจดหมายกลับมาถ้อยคำในจดหมายที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเหมือนน้ำที่รดลงมายังต้นไม้ที่กำลังเหี่ยวเฉาทำให้ท่านมีกำลังใจที่จะฝึกเจริญสติตามแนวทางที่หลวงพ่อได้ชี้แนะไว้ถ้าบอกว่าคนพิการเนี่ยก็ปฏิบัติธรรมได้เพียงแต่ว่าเรานอนอยู่กับที่นอนอยู่กับเตียงเนี่ยไปไหนไม่ได้เนี่ยก็นอนพลิกมือเล่นนอนพลิกมือเล่นและให้รู้สึกตัวเนี่ยพลิกมือหงายให้รู้สึกพลิกมือคว่ำให้รู้สึกตัวเนี่ยทำเนี้ยหงายให้รู้สึกคว่ำให้รู้สึกเนี่ยเวลามันเกิดความคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าไปตามความคิดนะให้มันรู้สึกตัวไว้อันนี้คือกรรมฐานทำไปเรื่อยๆมันเกิดอะไรขึ้นก็ให้เป็นผู้ดู เนี่ยคำนั่นคือให้เป็นผู้ดูอย่าเข้าไปเป็นเนี่ยมันเกิดอาการทางกายก็ให้ดูให้รู้ให้เห็นอาการของมันเกิดอะไรขึ้นกับทางจิตก็ให้ดูให้รู้ให้เห็นอาการทางจิตให้เป็นผู้ดูนะอย่าเข้าไปเป็นเนี่ยให้ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วจิตมันก็จะพัฒนาตัวเองก็จะเห็นรูปเห็นนามแล้วท่านบอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยก็ยินดีที่จะตอบจดหมายเราทุกฉบับนะถ้าสงสัยแล้วก็เขียนจดหมายถามไปต้องให้กำลังใจมาเยอะแยะเนี่ยเพียงแค่เนี้ยชีวิตบนเตียงที่อยู่กับอิริยาบถนอนเป็นส่วนใหญ่การพลิกมือคว่ำและหงายคือรูปแบบการเจริญสติที่ท่านใช้ในช่วงแรกพลิกมือแต่ละครั้งให้มีสติเข้าไปรู้ทุกครั้งจากเริ่มทำครั้งแรกๆทำที่มือขวาเพียงข้างเดียวเพราะมือข้างซ้ายยังไม่ค่อยแข็งแรงท่านต้องฝืนทนทำไปจนเกิดความเคยชินมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดท่านก็ยังเพียรปฏิบัติต่อไปเพราะนี่คือหนทางสุดท้ายที่เดิมพันด้วยการออกจากความทุกข์การปฏิบัติเองเนี่ยมันต้องใช้อะไรใช้ความรู้สึกของเราเนี่ยมากมายคือต้องขยันต้องมีความอดทนแล้วก็ต้องมันมีความท้อแท้ใจเนี่ยเวลาเราสงสัยอะไรที่จะถามใครเนี่ยมองซ้ายมองขวาก็มีแต่เราคนเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยมีกำลังใจเนี่ยมันท้อแท้ใจต้องฝืนใจตัวเองต้องฝืนจิตใจตัวเองการปฏิบัติแล้วเวลามีปัญหาเราก็ไม่ไปถามใครก็ต้องทำไปเรื่อยๆเราต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อตัวเองเราทำปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรเราต้องทำในส่วนนั้นให้ได้ไม่หวังที่จะพึ่งคนอื่นมันต้องมีใจเด็ดเดี่ยวพอสมควรถ้าคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงกับตนเองเนี่ยปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองนี่ยากมากการที่อาจารย์กำพลเนี่ยมีความตั้งใจในการปฏิบัติแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ก็ทำให้ท่านมีความเพียรในการปฏิบัติแล้วก็รู้สึกว่าการปฏิบัติไม่ยากสำหรับท่านและเมื่อวางใจถูกเนี่ยก็สามารถจะเข้าใจไม่เพียงแต่มีสตินะแต่ว่ามีปัญญาเห็นความจริงเรื่องรูปนามนะเพราะนั้นก็ทำให้เวลาปวดเวลามีความทุกข์เนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นแค่ความทุกข์กาย
ไอ้ที่พิการเนี่ยเป็นความพิการทางกายใจไม่ได้พิการด้วยแต่ก่อนเนี่ยก็ไปคิดว่าฉันพิการมันมีเป็นเรียกว่ามีตัวกูเป็นผู้พิการ แต่พอเห็นความจริงว่ามันไม่มีตัวกูมันมีแต่รูปกับนามเนี่ยความพิการก็เป็นเรื่องของกายแต่ใจไม่ได้พิการด้วยจิตก็เหล่าจากความพิการเหล่าจากความทุกข์ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักปฏิบัติจำนวนไม่น้อยแล้วก็เห็นว่าร่างกายความเจ็บป่วยความพิการไม่ใช่อุปสรรคอาจารย์กำพลเขียนจดหมายถึงหลวงพ่อคำเขียนทั้งหมด6 ฉบับหลวงพ่อตอบกลับมา2 ฉบับหลังจากนั้นไม่นานหลวงพ่อมอบหมายให้พระจากสุขโตเดินทางมาหาที่นครสวรรค์ด้วยเหตุผลสั้นๆว่าหลวงพ่อชวนไปพักผ่อนที่สุขโตนี่ถือเป็นโอกาสสำคัญที่ท่านจะได้ไปใช้ชีวิตใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์และอยู่ท่ามกลางกัลยาณมิตรที่สนใจธรรมะเช่นเดียวกันเดือนพฤษภาคม 2542 อาจารย์กำพลและคุณพ่อออกเดินทางจากบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์มุ่งหน้าสู่วัดป่าสุขโตจังหวัดชัยภูมิด้วยรถกระบะของญาติธรรมที่อาสามารับถึงบ้านและนี่คือการเดินทางไกลครั้งแรกหลังจากประสบอุบัติเหตุมานานกว่า16 ปีในยุคนั้นอาจารย์กำพลได้เข้าพักที่กุฏิหลังนี้ที่อยู่บนเชิงเขาทุกๆวันคุณพ่อของท่านจะตื่นไปทำวัดเช้าที่ศาลาไก่ในขณะที่อาจารย์กำพลก็เจริญสติอยู่ในกุฏิเพียงลำพังพอถึงเวลาทานอาหารคุณพ่อก็จะนำอาหารจากโรงครัวมาทานด้วยกันระหว่างวันทั้งคู่ก็ใช้เวลาไปกับการเจริญสติวันแล้ววันเล่าเป็นอยู่เช่นนี้ตลอดพรรษาผมอยู่กุฏข้างล่างพ่ออยู่กุฏบนข้างล่างอยู่กับพื้นเนี่ยตรงนั้นนะมีงูเห่ามากงูเห่าหม้องูจงอางสารพัดงูพอเวลากลางวันเนี่ยเราก็มองไปข้างนอกเนี่ยมองไปตรงหน้าต่างเนี่ยจะเห็นงูเห่าหม้อเนี่ยดำเมื่อมเลื้อยโอ้โหตัวนี้ใหญ่ๆถ้ามันเลื้อยเข้าทางโน้นเลยมันก็เข้ามาหาเราแล้วก็ใจมันก็หวั่นๆเหมือนกันนะไม่ได้ออกไปจากสวรรค์ไม่เคยยังไม่เจอหลวงพ่อเลยประมาณ15 วันหลวงพ่อจึงขึ้นมาหลวงพ่อต้องขึ้นมาถึงเข้าวันที่กุฏพ่อบอกว่าหลวงพ่อมาแล้วโอ้โหพ่อแล้วตื่นเต้นเรานึกภาพหลวงพ่อตัวจริงเป็นไงเนาะเห็นแต่ในภาพหนังสือนะในภาพถ่ายท่านก็เดินมายิ้มมาในห้องมาถึงแล้วก็นมัสการท่านก็ทักทายพูดคุยทักทายก็บอกว่าเอาลงนั่งรถเข็นไหมครับดีเหมือนกันนั่งรถเข็นนั่งรถเข็นได้คุยหลวงพ่อนะหลวงพ่อเขียนก็เข็นรถมาหาผมเลยดึงรถเข็นมาหาผมเลยนะแล้วพ่อก็ยกลงไปนั่งคุยพอนั่งปั๊บท่านก็ไม่ได้คุยอะไรมาท่านถามว่ากินข้าวกี่มื้อวันหนึ่งบอกมื้อเดียวครับกินทำไมข้าวมื้อเดียวกินไปเลย3 มื้อ 4 มื้อให้ไปไล่ล็อกการปฏิบัติไม่ใช่ว่าต้องงดกินอาหารเสมอไปกิน3 มื้อ 4 มื้อก็จะปฏิบัติได้แล้วเราป่วยไข้แบบนี้ไปกินมื้อเดียว
ร่างกายต้องการอาหารหลวงพ่อก็จะพูดเราได้แล้วมื้อหนึ่งเพิ่มเป็นสัก2 มื้อ หลวงพ่อก็คุยมากแล้วบอกว่า ถ้ามีอะไร อยากจะให้หลวงพ่อช่วย ก็บอกนะ แล้วหลวงพ่อก็ไป จากที่แค่ต้องการมาปฏิบัติธรรมที่วัดเวลาผ่านไปหลวงพ่อคำเขียนก็ชวนนักปฏิบัติธรรมมาพูดคุยเยี่ยมเยียนท่านพร้อมกับบอกว่าที่กุฏิหลังนั้นมีอุปกรณ์สอนธรรมะตั้งอยู่เมื่อไปถึงพวกเขาได้พบกับชายคนหนึ่งซึ่งแม้ร่างกายเขาจะเดินไม่ได้หากแต่ความสดใสบนใบหน้าและรอยยิ้มที่ได้สัมผัสก็เป็นคำตอบที่เพียงพอแล้วนี่คืออุปกรณ์สอนธรรมะที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่พวกเขาเคยเห็นมาสับเปลี่ยนกันปฏิบัติธรรมดูสิแบบนี้พอทำไปนานๆเนี่ยทำให้แขนซ้ายเนี่ยแข็ง อา แร จาร ง ย์คนที่ไรมีกำลังใจแล้วหลวงพ่อก็คิดว่าเนี่ยถ้าเรามีคุณธรรมแล้วถ้าเราไม่ช่วยคนอื่นมันก็ไม่มีประโยชน์เราก็ไปช่วยคนอื่นอย่างแกงพลเพราะว่าขอเป็นอุปกรณ์สอนธรรมให้หลวงพ่อก็เป็นอุปกรณ์ได้จริงๆนะทั้งที่ทำอะไรก็ไม่ได้เนี่ยเป็นอุปกรณ์อย่างดีให้หลวงพ่อว่านะประมาณปี 41 หรือ 42 เนาะช่วงนั้นก็อาตมาก็ยังเป็นโยมเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาช่วงปิดเทอมก็จะมาปฏิบัติธรรมแล้วก็มากราบหลวงพ่อเขียนในปีนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสพบอาจารย์กำพลนะอยู่ที่กุฏิเนี่ยกุฏิ16เนี่ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นป่าร่มครึ้มอาจารย์กำพลนี่อยู่กับคุณพ่อนะก็คือลุงชิดลุงชิดนี่ก็ดูแลอาจารย์กำพลอย่างดีแล้วก็ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับอาจารย์กำพลแล้วก็ได้เห็นหน้าตาที่สดใสของท่านเราก็รู้สึกทึ่งอ่ะโอ้โหคนพิการนะยังหน้าตาสดใสเลยเราคนปกติหน้าเหี่ยวนะก็เลยได้มีโอกาสคุยกันท่านก็พูดถึงเรื่องการเจริญสติว่าการเจริญสติความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราออกจากความทุกข์ได้นะตัวท่านก็สามารถที่จะออกมาจากความคิดในเรื่องความพิการของท่านได้มีมืดก็มีสว่างมีกลางคืนก็มีกลางวันปี 2543 หลังจากญาติธรรมแวะเวียนมาสนทนาธรรมกันมากขึ้นจนหลายครั้งพื้นที่ที่กุฏิไม่พอรองรับต่อมาเวลามีกลุ่มนักปฏิบัติธรรมมาจากในเมืองทางวัดจึงเชิญท่านลงมาพูดคุยกับนักปฏิบัติอยู่บ่อยครั้งแต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นนั่งยกมือด้วยแล้วก็ทำงานด้วยแต่เราสามารถเติมความรู้สึกไปกับการเคลื่อนไหวก่อนที่จะไปเนี่ยพ่อผมจะเป็นคนที่จัดเตรียมรถเข็นแล้วก็พระก็จะทำแคร่ให้ผมนอนบนแคร่พระ2 รูปแค่ใช้ผ้ากำมะผูกแล้วก็มัดไว้กับแคร่เขาจะได้ยกได้แล้วพ่อก็ถือกระติกน้ำมั่งรถเข็นมั่งโอ้โหหนักก็หนักนะไปอย่างนั้นหลายครั้งบางทีกลับมามืดต้องมีคนมาส่องไฟไปกลัวจะเหยียบงูกลัวจะอะไรอย่างเงี้ยบ่อยครั้งก่อนจะลงไปเนี่ยพ่อบอกว่าพอได้ข่าวว่าจะต้องไปพูดธรรมะเวลานั้นเวลานี้พระจะขึ้นมารับพ่อก็เลยตบไปที่ขาผมไปทำประโยชน์กันเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องทำประโยชน์ ไอ้คำนี้ก็เลยทำให้เราคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ทำประโยชน์ก็เลยอุทิศตัวเองเป็นอุปกรณ์สอนธรรมมาจนปัจจุบันนี้ ผ
หัวใจก็มีการเคลื่อนไหวในการ อาจารย์กำพลเนี่ยเท่าที่เคยสัมผัสกับท่านเนี่ยท่านก็ประยุกต์เป็นพลิกมือกว้างพลิกมือหงายอะนะบางทีก็กระดิกหูเงี้ยทีละข้างก็ทำได้กระดิกคิ้วทีละข้างก็ทำได้จมูกเนี่ยทำพองยุบพองยุบทำปากบิดเบี้ยวไปบิดเบี้ยวมาเนี่ยก็เป็นรูปแบบของคนพิการมันก็ไปส่งเคราะห์กับคำพูดในจดหมายของหลวงพ่อคำเขียนที่เขียนถึงอาจารย์กำพลว่าหายใจก็รู้สึกตัวได้นะกระพริบตาหายใจพลิกมือกว้างพลิกมือหงายกระดิกนิ้วรู้สึกตัวได้ อาจารย์กำพลก็จึงมีความสำเร็จพัฒนาจิตถึงขั้นที่เวลาเทศน์แล้วคนยอมรับพระเองพระก็ยอมรับเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาไปไหนกับอาจารย์กำพลนะพระสงฆ์รูปใดก็ตามเถอะถ้าลองอาจารย์กำพลได้พูดได้เทศน์เนี่ยนะรับรองญาติโยมทั้งหมดนะจะกลูเข้าหาอาจารย์กำพลหมดเลยป๊อปสตาร์พระนี่จะนั่งเหงานั่นแหละก็คือเสน่ห์ของอาจารย์กำพลสดใสยิ้มแย้มพูดจาเนี่ยฟังแล้วผ่อนคลายเราเป็นสภาวะธรรมที่ท่านได้สัมผัสมาด้วยตัวของตัวเองผ่านทุกข์มามากเรื่องมันผ่านมาได้นะนั้นคำพูดมันจะมีความมั่นใจอย่างมากคนฟังอย่ารู้สึกใช่เลย ปี 2544 หลังจากมาอยู่ที่สุขโตได้ 2 ปี กุฏหลังเดิมบนเชิงเขาทำให้เดินทางไม่สะดวกนัก หลวงพ่อจึงดำริให้สร้างกุฏขึ้นใหม่อีก1 หลัง ปัจจุบันคือกุฏิหมายเลขศ1 รู้จักตอนประมาณปี 2544 ตอนนั้นอาตมาก็เพิ่งบวชใหม่ๆ แล้วก็อาจารย์เองหลังจากที่พ่ออาจารย์เสียชีวิตแล้วคราวหลังอาจารย์ก็กลับมาพร้อมกับแม่แล้วก็ญาตินะมาอยู่ที่วัดช่วงนั้นก็เลยได้คล้ายๆได้ไปพูดคุยแล้วก็ได้ช่วยเหลืออาจารย์บ้าง เพราะว่าตอนนั้นแม่อาจารย์เองก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็อาศัยพระไปช่วยหลายรูปผัดกันไปช่วยอุ้มอาจารย์ตอนเข้าห้องน้ำอะไรนั้น แม้อาจารย์กำพลจะมาพำนักที่วัดป่าสุขโตบ่อยครั้งแต่ช่วงเวลาที่ได้สอบถามธรรมะจากหลวงพ่อคำเขียนอย่างเป็นทางการแทบจะนับครั้งได้ด้วยวิธีการสอนของหลวงพ่อท่านเน้นให้ลูกศิษย์เรียนรู้จากการปฏิบัติด้วยตนเองก็ถามหลวงพ่อว่าเทคนิคในการดูเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรหลวงพ่อบอกว่าทำตัวดูให้เด่นนะให้เห็นกายเห็นจิตแล้วก็หัวเราะเยาะมันได้หัวเราะเยาะได้ก็คือว่าคือไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมันนะให้หัวเราะเยาะกายจิตเรื่องของอาการต่างๆที่เกิดจากกายจากจิตเนี่ยให้เราเห็นแล้วก็เหมือนอย่างกับหัวเราะเยาะมันก็จะบอกชี้หน้ามันอย่าเข้าไปเป็นมันแต่ต้องทำตัวดูให้เด่นตัวดูเด่นนั่นแหละมันจะเป็นวิมุตติหมายถึงวิมุตติคือการหลุดพ้นเลยนะตัวดูหลุดพ้นเลยคำถามแรกที่ถามแล้วท่านก็ตอบอย่างนี้แล้วผมก็กลับมาที่บ้านก็อาศัยก็มาปฏิบัติต่อทำให้ตัวดูมันเด่นทำยังไงเนาะมันทำมันคิดไม่ได้หรอกมันอะไรไม่ได้เราก็ต้องฝึกให้มันเจริญสติมากๆไอ้จิตที่มันเป็นผู้ดูเนี่ยมันก็จะเด่นขึ้นมาเองแล้วบอกว่าการเป็นผู้ดูอย่าเข้าไปเป็นเนี่ยท่านบอกอันนี้สำคัญมากท่านบอกว่าเป็นเพชรแห่งธรรมะน่าคุยกับผมนะว่าการเป็นผู้ดูเนี่ยเป็นเพชรแห่งธรรมะสุดท้ายแล้วถึงขั้นที่ว่าการไม่เป็นอะไรกับอะไรเป็นมงกุฎแห่งธรรมะเนี่ยสูงกับเพชรการไม่เป็นอะไรกับอะไรเนี่ยเป็นมงกุฎแห่งธรรมะท่านเคยพูดบอกว่าเนี่ยเอาไปบอกเขาด้วยนะอาจารย์กำพลช่วยไปบอกต่อๆกันมงกุฎแห่งธรรมะคือการไม่เป็นอะไรกับอะไร
ช่วงเวลาที่อยู่สุขโตนี้เองที่ทำให้อาจารย์กำพลได้รู้จักกับคุณเอ๋ศินีนาถประธานชมรมเพื่อนคุณธรรมและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านย้ายมาพำนักที่กรุงเทพเพื่อช่วยงานเผยแผ่ธรรมะร่วมกับชมรมเพื่อนคุณธรรมอรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตะวันทอแสงนะคะเช้าวันนี้ดิฉันศินีนาถประเสริฐภักดี จากชมรมเพื่อนคุณธรรมพร้อมด้วยท่านอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีครับ ทุกๆเช้าวันจันทร์และวันศุกร์คุณเอ๋ผู้ดำเนินรายการตะวันทอแสงจะชวนอาจารย์กำพลมาพูดคุยสนทนาธรรมกับผู้ฟังในช่วงเล่าสู่กันฟังเราเคยดูทีวีไหมเวลาเราดูทีวีนี่บางทีช่องที่เราไม่ชอบดูแล้วไม่สนุกไม่ชอบเรายังหยิบรีโมทมากดเปลี่ยนช่องได้เห็นไหมรีโมทเปลี่ยนช่องทีวีได้ใจเราก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้หลายช่องแล้วเปลี่ยนได้กับช่องทีวีด้วยรีโมทชีวิตก็คือการมีสติตั้งแต่เริ่มจัดรายการวิทยุคุณเห็นจัดรายการวิทยุผมเป็นผู้ร่วมรายการบางทีผมกำลังนั่งถ่ายอยู่ได้เวลาออกอากาศพอดีออกอากาศสดเลยนะหลังนั่งถ่ายอยู่คุณเอ๋ก็เอาไว้นำคล้องหูศีรษะเลยเฮดโฟนพูดธรรมะขณะกำลังถ่ายเคยเห็นไหมถ่ายไปก็พูดธรรมะรูปแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะมันเป็นเวลาที่ต้องออกอากาศอ่ะแล้วเราก็เอาน้ำออกอากาศสดอ่ะเอาละพูดนั่งถ่ายก็พูดธรรมะได้อาจารย์กำพลเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นเรื่องราวและธรรมะที่ท่านบอกเล่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายท่านได้รับเชิญไปบรรยายในที่ต่างๆอยู่เสมอแม้ว่าจะเดินทางยากลำบากเพียงใดก็ตามเพราะท่านได้ตั้งปณิธานกับตัวเองไว้แล้วว่าจะมีชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเท่าที่สติปัญญาและเรี่ยวแรงจะทำได้สิ่งที่คุณพ่อเคยพูดไว้ว่าเกิดเป็นมนุษย์ต้องทำประโยชน์แล้วก็เขียนกันมาถึงที่ชมรมเนี่ยบอกว่าดับทุกข์คนเดียวเนี่ยยังไม่ประเสริฐเท่ากับได้ช่วยผู้อื่นด้วยดังนั้นมาเราก็เลยทำประโยชน์ให้มากกว่าไปได้ทุกที่ถ้ามีโอกาสได้ไปพูดธรรมะตามที่เขาได้เชิญก็สนุกอ่ะยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งทำให้เห็นตัวเองเนี่ยมันมีคุณค่ามากขึ้นมันเลยมีความสุขการได้ทำสิ่งที่มีคุณค่าท่านอยากจะเป็นอุปกรณ์สอนธรรมแล้วก็ท่านก็ใช้ร่างกายท่านเป็นอุปกรณ์ในการสอนธรรมะมาเรื่อยมาตั้งแต่ท่านได้ปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อแล้วก็ใช้ร่างกายของท่านเป็นอุปกรณ์ในการสอนธรรมซึ่งมาว่าตัวนี้มันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นแบบอย่างหรือว่าช่วยกันทำตัวนี้ให้เยอะๆเพราะส่วนใหญ่เราใช้อุปกรณ์ก็คือร่างกายเราสนองความสุขตัวเองมากกว่านะคนทั่วไปแต่อาจารย์คิดว่าไอ้ร่างกายที่ตัวเองมีหรือคำพูดสติปัญญาที่ตัวเองมีคือเพื่อแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นไม่ใช่เพื่อสนองความสุขของตัวเองนะซึ่งส่วนใหญ่การสนองความสุขเป็นการสนองความสุขแบบโลกเนาะแต่การเอาอุปกรณ์ตัวนี้สอนให้คนอื่นเขามีความสุขที่แท้จริงมันเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากซึ่งนี่คือชีวิตอาจารย์
10 กว่าปีที่ผ่านมาอาจารย์กำพลเดินทางไปเผยแผ่ธรรมะหลายต่อหลายที่แม้ร่างกายนี้จะไม่สมบูรณ์แข็งแรงเช่นคนทั่วไปแต่สิ่งที่ท่านทุ่มเทมาตลอดชีวิตนับว่าไม่น้อยเลยเมื่อเทียบกับสภาพร่างกายและเรี่ยวแรงที่มีอยู่อาจารย์กำพลมีเสน่ห์อันหนึ่งก็คืออาจารย์ทำให้คนที่ได้พูดคุยกับอาจารย์ได้สัมผัสกับอาจารย์เนี่ยลืมไปว่าอาจารย์เป็นอัมพาตหรือลืมไปว่าอาจารย์จริงๆก็ไม่อยากใช้กันว่าคนพิการก็จริงๆความเป็นอัมพาตเนี่ยมันหมายความว่าคืออาจารย์จะเหลือร่างกายอยู่ประมาณสัก 20% เนาะคำว่า 20% นี่ไม่ได้หมายถึงว่าร่างกายที่เป็นแขนขาอย่างเดียวแต่ว่าหมายถึงม้ามตับปอดหัวใจอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็ทำงานน้อยลงไปเหมือนกันนั่นคือตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยจะมีร่างกายเหลือประมาณสัก 20% แต่อาจารย์ใช้ร่างกายของอาจารย์ให้เป็นประโยชน์ได้เต็ม 100% ในขณะที่พวกเรามีร่างกายเต็ม 100% เนาะแต่ว่าพวกเราใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์ถึง 20% หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจปลายปี 2557 อาจารย์กำพลเข้ารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แพทย์ตรวจพบมะเร็งตับและคาดการณ์ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 3 เดือนไม่ว่าการป่วยครั้งนี้จะเกิดจากสาเหตุอะไรไม่ว่าหมอจะบอกว่าชีวิตของท่านจะเหลือเวลาอีกไม่ถึง 3 เดือนแต่เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ทำให้อาจารย์กำพลวิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองแม้แต่น้อยเพราะท่านตระหนักดีว่าไม่มีใครหลีกหนีความเจ็บและความตายไปได้แค่ความโกรธสังเกตดูไหมเวลาเราโกรธแต่เมื่อเวลาความป่วยไข้มาเยือนเราเนี่ยเราก็ต้องรู้จักยอมรับความจริงเพราะสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดาการยอมรับความจริงเนี่ยมันทำให้เราได้รู้จักที่จะเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับความป่วยไข้การยอมรับแล้วเรียนรู้ที่อยู่ความป่วยไข้ให้ได้และเรียนรู้ในการรักษาเนี่ยมันทำให้ใจเราเริ่มผ่อนคลายเนี่ยการยอมรับถึงนั้นทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายการที่เราไปต่อต้านไม่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วกับตัวเราเนี่ยมันทำให้จิตใจนี่มันหนักเนี่ยมันจะป่วยทั้งด้านจิตใจและร่างกายเลยช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความทุกข์จากอาการของโรคนอกจากญาติธรรมที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจแล้วมีจำนวนไม่น้อยที่มาขอคำแนะนำในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายอาจารย์กำพลบอกแนวทางสั้นๆจากประสบการณ์ของตัวเองว่าอาการป่วยทางกายก็ให้หมอรักษาแต่อาการป่วยทางใจต้องใช้ธรรมโอสถส่วนของผลการรักษาจะออกมาอย่างไรนั้นจะหายหรือไม่หายเราทำได้แค่เตรียมใจให้ยอมรับ
ถ้าเราไม่เตรียมจิตเตรียมใจให้เข้มแข็งเอาไว้เนี่ยเวลาทุกขเวทนาทางกายแม้เพียงนิดเดียวใจเราก็หลุดเข้าไปในกระทุกเวทนาเลย เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ป่วยไข้ซะก่อนแล้วค่อยไปฝึกเพราะว่าไปฝึกตอนที่ป่วยไข้เนี่ยจิตมันจะไม่ค่อยมีกำลังมันจะท้อแท้หมดกำลังใจมันจะมีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราป่วยไข้อยู่เนี่ยมันจะมีหลายอย่างตอนที่เราบางทีเราไม่คิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยคือไอ้ความวิตกกังวลต่างๆมันจะมากกว่าปกติเราต้องฝึกเอาไว้ล่วงหน้าก็ฝึกการภาวนาเนี่ยเจริญสติเจริญปัญญาไว้เอาไว้เพื่อจะรับมือเนี่ยกับความป่วยไข้ที่จะขึ้นกับเราถึงตอนนี้แม้ช่วงเวลา3 เดือนที่หมอทำนายไว้จะผ่านมาแล้วแต่มะเร็งร้ายก็ยังคงลุกลามต่อไปในขณะที่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายหลายคนอาจกำลังเศร้าใจกับความตายที่กำลังจะมาถึงแต่สำหรับอาจารย์กำพลแล้วท่านยังคงใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการเจริญสติเพื่อให้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้เป็นช่วงเวลาที่นำพาชีวิตไปสู่การตายที่ดีชีวิตเราก็ผมมองง่ายๆอยู่ได้แค่วันหนึ่งคืนหนึ่งในชีวิตวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้นำเอากรรมฐานทั้งหมดเนี่ยมันใช้กับการใช้ชีวิตเราได้กับทุกขเวทนากับเรื่องความคิดสุดท้ายแล้วทุกขเวทนามันก็มีแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสุดท้ายแล้วเวลาวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยมันก็เพื่อจะเผชิญหน้ากับไอ้ความตายที่มาถึงตัวซึ่งเป็นประสบการณ์ครั้งสุดท้ายนะความตายเนี่ยเป็นประสบการณ์ของที่สุดท้ายครั้งสุดท้ายของทุกชีวิตเนี่ยคือเรื่องความตายมันเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยในแต่ละคนคิดอย่างนั้นไหมผมว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะเรื่องความตายเนี่ยกรรมฐานทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ยเพื่อจะเผชิญหน้าตรงนี้แหละเผชิญหน้าความตายว่าเราจะตายแบบดีหรือตายแบบไม่ดีก็ไอ้ตรงนี้แหละมันวัดกันได้เลยก็เลยถ้าหากว่าผมล้มหายตายจากไปแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ผมอยากจะฝากไว้ที่ว่าเรื่องของไลท์เฮาส์นะเรื่องของไลท์เฮาส์เนี่ยก็อยากให้ญาติธรรมทุกคนเนี่ยไปใช้ไปพักผ่อนจิตใจไปพักจิตพักใจเนี่ยไปปฏิบัติธรรมก็ได้เนี่ยเราก็จะมีครูบาอาจารย์จากวัดป่าสุกโตมาสอนเรื่องการเจริญสติเป็นระยะทุกคนไปใช้เนี่ยที่อยู่ปากช่องนะไลท์เฮาส์ที่อยู่ปากช่องอาจจะเป็นสถานที่สำหรับเป็นตัวแทนผมก็ได้ผมชอบเรื่องการปฏิบัติธรรมชอบเห็นคนปฏิบัติธรรมและชอบปฏิบัติธรรมซะเองก็เลยถ้าใครได้ไปใช้ถือว่ามันเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับผมด้วยและกับตัวเขาเองด้วยเนี่ยอยากให้เป็นอย่างนั้นทันทีที่หลวงพ่อบอกว่ามือคือกายไม่จำเป็นต้องใช้จิตคิดผมรู้สึกได้เหมือนกันวันที่9 สิงหาคม 2558ในงานบูชาคุณหลวงพ่อคำเขียนอาจารย์กำพลได้เดินทางมาร่วมงานพร้อมกับประกาศแขวนไมค์เป็นครั้งสุดท้ายและกล่าวขอบคุณญาติธรรมทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันตลอดมาที่จริงผมอยู่มาเกินโควต้าที่หมอให้เอาไว้ก็ 7-8 เดือนแล้วนะอยู่มาได้ตั้ง8 เดือนมันพ้นระยะ3 เดือนมาแล้วแต่ว่ามันมีเหตุนะมันมีเหตุที่อยู่มาได้ยาวนานถึงกระทั่งอายุ60พอดีคนที่มีสุขภาพไม่ดีหรือเป็นชีวิตช่วงสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาเนี่ยอันดับแรกเราต้องมี
มีหมอดีคำว่าหมอดีนี่คือหมอที่มีจิตใจที่จะช่วยเหลือเราจริงๆแล้วก็มียาดียาดีนี่ไม่จำเป็นต้องยาราคาแพงๆเนี่ยเป็นยาสมุนไพรธรรมดาเนี่ยมียาที่มีคุณภาพหน่อยแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์นะที่สมบูรณ์นะไอ้เรื่องทันสมัยบางทีมันก็ไม่ค่อยทันสมัยแต่ก็พอใช้ได้แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือผู้ดูแลดี ผู้ดูแลในเยี่ยมเลยนะคนใกล้ตัวเราเนี่ยอันนี้เป็นองค์ประกอบคิดว่าสำคัญมากเป็นคนมีจิตมีใจที่จะช่วยเหลือเราจริงๆจากเจ็บหนักมันก็รู้สึกเบาผ่อนคลายลงไปได้แต่ว่าอันนั้นคือเป็นประเด็นภายนอกแต่สิ่งที่ช่วยตัวเราได้จริงนะคือต้องใจดีเนี่ยใจดีสำคัญมากองค์ประกอบข้างนอกแม้จะดีเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าใจคนไข้ไม่ดีเนี่ยมันก็ไปไม่รอดเหมือนกันใจดีต้องรู้จักยอมรับ ยอมรับกับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับเราแล้วนะแล้วก็ต้องรู้จักที่จะปล่อยวางบ้างไม่ใช่ว่าจะต้องให้มันหายเสมอไปมันต้องกล้าได้กล้าเสียหายก็หายไม่หายก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็อยู่ของเราไปอย่างนี้แหละ โรคร้ายก็ตามถ้าเราตัดความกังวลออกได้เนี่ยโอ้โหมันเกือบมันหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะตัดความกังวลออกได้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะผมก็ใช้เนี่ยองค์ประกอบ5อย่างเนี่ยอาศัยใจดีเป็นหลักไว้ก่อนสิ่งอื่นไม่ดีไม่เป็นไรถ้าใจดีนี่ใจดีเท่ากับเป็นยาดีนะรักษาได้ทุกโรคทางใจเราใจดีแล้วมันไม่เป็นทุกข์ ตลอดการเดินทางกว่า 60 ปีที่ผ่านมาเส้นทางชีวิตของอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มอาจไม่ได้ราบเรียบเช่นหลายคนหากแต่เต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคให้ก้าวผ่านอยู่เสมอจากชายหนุ่มที่ฝันอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติสู่ชายพิการผู้ลาออกจากความทุกข์และทุ่มเทชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อสร้างประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้วันนี้ในช่วงการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิตอาจารย์กำพลบอกไว้ว่าการได้มีชีวิตพ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งก็เพียงพอแล้วหากลมหายใจยังมีก็ยังจะทำประโยชน์ต่อไปหากถึงวันที่ต้องตายก็เหมือนการได้กลับไปพักผ่อนเท่านั้นเองพอรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นโรคที่ร้ายแรงแบบนี้แล้วเนี่ยมะเร็งขั้นสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีแล้วนะตอนนี้ไม่มีแล้วไม่ต้องการอะไรแล้วก็ไม่อยากได้อะไรไม่มีความหวังอะไรทั้งสิ้นมีชีวิตแค่วันหนึ่งคืนหนึ่งก็พอแล้วคิดอย่างนี้มานานนะเสร็จแล้วจิตใจเนี่ยมันไม่มีความกังวลอะไรหรอกมันตัดความกังวลทุกอย่างเลยกังวลว่ากลัวจะไม่ได้สิ้นทุกข์กลัวจะไม่ได้บรรลุธรรมกลัวจะไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นได้เต็มที่ไม่มีความกังวลสิ่งนี้เลยเราขอมีแค่อยู่วันหนึ่งคืนหนึ่งถ้าวันหนึ่งคืนหนึ่งอยู่ได้ทำประโยชน์ได้เราก็ทำนะถ้ามันจะตายก็ตายนะก็ได้พักผ่อนเรายังมีโอกาสที่จะทำอะไรได้มากมายในขณะนี้ใช้เวลาที่มีอยู่ขณะนี้ให้ดีที่สุดที่จริงเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเวลาเราเหลือน้อยเนี่ยเราน่าจะเกิดความกระตือรือร้นนะ
ทุกวันเมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วเราตระหนักว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเราเนี่ยมันน่าทำให้เราเนี่ยกระตือรือร้นเราจะรู้สึกว่าวันแต่ละวันเนี่ยวันนี้เป็นวันที่มีค่าเป็นวันที่สำคัญนะแล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถจะใช้เวลาที่มีอยู่ในวันนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์เต็มที่ถ้าไม่ตายนะพรุ่งนี้ก็ทำความดีเพิ่มขึ้นนะอยู่กับปัจจุบันให้ได้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดงั้นการยอมรับความจริงยอมรับความเป็นไปยอมรับความตายเนี่ยอาตมาว่าเป็นหลักการสำคัญเลยนะในการที่จะทำให้เราสามารถจะอยู่กับความทุกข์ได้โดยใจไม่ทุกข์ไม่ว่าจะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นมาเนี่ยคือสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้จากอาจารย์กำพลนะและมันทำให้เราเห็นว่าอานิสงส์ของธรรมะเนี่ยนะวิเศษมากนะเพราะธรรมะเนี่ยทำให้คนป่วยแม้ใกล้ตายเนี่ยหรือว่าแม้อาการหนักเนี่ยแต่ว่ายังเบิกบานแจ่มใสอาตมาคิดว่าเนี่ยตรงนี้น่าเป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนให้เราเนี่ยหันมาเข้าหาธรรมะฝึกปฏิบัติธรรมแล้วก็ควรทำในขณะนี้ขณะที่เรามีสุขภาพดีไม่ใช่รอให้เจ็บป่วยก่อนแล้วค่อยมาทำตอนนั้นจะสายไปนะทำเสียแต่ตอนนี้นะโดยอาศัยอาจารย์กำพลเนี่ยเป็นแรงกำลังเป็นแรงบันดาลใจทุกวันนี้อาจารย์กำพลยังคงเบิกบานและมีรอยยิ้มเสมอแม้ว่าแต่ละวันร่างกายของท่านจะต้องเผชิญกับความบีบคั้นจากโรคร้ายมากมายเพียงใดก็ตามแต่ท่านยังคงใช้เวลาที่ผ่านไปเพื่อประโยชน์ของคนอื่นดังเช่นที่เคยทำมากว่า30 ปีเรื่องราวชีวิตและรอยยิ้มอันเปี่ยมด้วยเมตตาของอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายให้น้อมนำธรรมะมาใช้ในการดำเนินชีวิตของตัวเองเพื่อพร้อมรับมือกับปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างที่ต้องเผชิญในแต่ละวันของชีวิตเพราะไม่มีใครรู้ว่าการเดินทางครั้งสุดท้ายของตนเองจะเกิดขึ้นเมื่อใดความจนสอนใจให้เป็นคนสู้อดทนเรียนรู้เติบโตพร้อมวันเวลาเป็นคนหนุ่มคนฝันชีวิตมีคุณค่าแต่ใครจะรู้ความต้องการของฟ้าดินแขนขาร่างกายเป็นกำลังกลับไร้พลังโรยอ่อนแรงทุกกายทุกใจฟ้าดินกลั่นแกล้งแต่กลับเป็นทางพบแสงตะวันแห่งธรรมรู้เนื้อรู้ตัวจะรู้ใจรู้สึกความเคลื่อนไหวของกายใจลาออกจากความทุกข์ความคิดที่ฟูมฟายจิตใจสดใสแม้กายพิการฟ้าดินคงยังอยากจะวัดใจแค่พิการร่างกายยังไม่พ
พอให้มะเร็งร้ายกินร่างกายต่อแต่ใจไม่ท้อไม่เคยยอมจำนนรู้เนื้อรู้ตัวจะรู้ใจรู้สึกความเคลื่อนไหวของกายใจลาออกจากความทุกข์ที่โถมทับเรือนกายจะยิ้มตายด้วยใจเบิกบานมรดกชีวิตอุทิศใจกายวาจาพึ่งทำนำทางทำให้ดูอยู่ให้เห็นรูปนามชีวิตไม่ร้อนมีเย็นใช้ชีวิตเป็นอุปกรณ์สอนธรรมใช้ชีวิตเป็นอุปกรณ์สอนธรรม